หลังจากที่เราทำมิชชั่นแบบกลุ่มมาก็3เพลงแล้วเนาะบรรยากาศก็ช่วยเมตตาเลือกฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจขอแรงๆอีกนิดสิพูดแรงๆอีกนิดสิก่อนหน้านั้นพี่รู้สึกว่ามันช้ากว่าที่คิดไว้เยอะประมาณหนึ่งน้องๆน่าจะเริ่มเข้าใจและคือเริ่มเห็นทางแล้วเรายังไม่เคยทำอย่างอื่นเลยนอกจากมิชชั่นกลุ่มเนาะพี่ก็เลยอยากเห็นการทำยูนิตเกิดขึ้นบ้างเราแบบไม่ได้คอมเพทิทีฟเราคุยกันจริงๆที่เป็นเพลงที่ชอบมีเพื่อนยืนอยู่ข้างๆก็เลยยิ่งแบบโล่งใจสบายตายแน่ ถ้าการซัพพอร์ตนี้จะมีผลน่ะน้องต้องไปกับพวกหนูด้วยคือพี่รู้สึกว่าวงเราอ่ะมันมีคนที่โหเต้นเก่งมากๆมีคนที่ร้องเพลงได้ดีมากๆแต่พอเราทำงานกลุ่มที่เป็นรวม6คนน่ะมันอาจจะไม่ได้โชว์สิ่งนั้นได้อย่าง 100% การทำยูนิตครั้งนี้พี่อยากเห็นความสุดของความสามารถพี่จะแบ่งเป็น2ยูนิตครับเพอร์ฟอร์มร้องแล้วก็สายเพอร์ฟอร์มเต้นสายร้องที่พี่แบ่งไว้นะครับก็จะมีพี่เจ้าหญิงพี่ชาลิแล้วก็พี่เอแคร์นะครับ3คนนี้ทำงานร่วมกันด้วยความที่เป็นโจทย์ร้องเพลงแล้วมันคือสิ่งที่หนูรู้สึกว่าชอบที่สุดแพชชั่นของหนูแล้วก็เป็นแพชชั่นของอีกทั้ง2คนด้วยจริงๆแล้วหนูแค่อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าโอเคพวกเรา3คนร้องเพลงได้ดีใจมากๆเจ้าหญิงกับเอแคร์เป็น2คนที่เห็นตั้งแต่วันแรกเรารู้เลยว่าแบบเขามีความสุขกับการร้องเพลงเนาะต่อไปสายเต้นก็รู้อยู่แล้วมีพี่แซงนะครับมีพี่เชลซีแล้วก็มีพี่พีมนะครับตอนแรกดีใจมากเฮ้ยสนุกแน่เลยอยากให้มันเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทุกคนว้าวเฮ้ยเด็กไลเซอร์มันทำได้ขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ยคิดว่าหนักแน่ด้วยความที่มันเป็นเต้นทั้งหมดแค่3คนด้วยคนน้อยต้องโหอันเนี้ยให้ได้ให้อยู่เนี่ยหนูว่ามันชาเลนจ์มากเลยใครที่เป็นสายร้องไปเลยทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าเราได้ใช้สกิลของเราได้อย่างเต็มที่เราสื่อสารผ่านการร้องได้ใช้สกิลของเราพร้อมกับสกิลเพื่อนเนี่ยได้อย่างลงตัวพี่อยากเห็นการผสมผสาน3คนในแบบของตัวเองแล้วมันออกมาลงตัวไปหาไหมพี่สายเต้นอันเนี้ยพี่บอกเลยใส่ให้สุดอยากทำอะไรออกความเห็นให้เต็มที่คุยกันให้เยอะๆทุกคนรู้แหละว่าอยู่เต้นเก่งแต่เก่งสุดขนาดไหนพี่ว่าถึงเวลาที่เราจะได้โชว์ในการทำงานยูนิตนี้สกิลเซตของการเต้นมันนิดสกิลของการเป็นนักกีฬาประมาณนึงทำแล้วทำอีกทำซ้ำพี่อยากเห็นสิ่งนี้จากแก๊งเต้นเข้าใจปะทีนี้เพลงที่เราจะใช้พวกเราจะได้ใช้เพลงสากลเป็นเพลงจากค่าย Universal ที่เราเป็นพันธมิตรที่น่ารักสุดๆเลยนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับเดี๋ยวพี่จะให้ไปเลือกกันสายร้องแบ่งท่อนกันเองนะพี่ไม่ยุ่งโอเคปะปรึกษากันเองจะร้องยังไงแล้วพี่จะรอดูแค่รีซอลอยากเห็นครีเอทีฟด้วยว่าทำอะไรกันมาได้บ้างสายเต้นก็เช่นเดียวกันพี่อยากได้ความคิดของเด็กๆแอดออนเข้าไปด้วย6คนมันอาจจะคุยกันลำบากเนาะเดี๋ยวลองดู3คนเนี่ยไม่มีข้ออ้างอีกต่อไปทุกคนต้องงัดของที่มีทั้งหมดมาอย่าออมมือให้กันและกันเด็ดขาดถึงแม้ว่าจะอยู่ในวงเดียวกันเนาะเราต้องไปด้วยกันพากันเก่งนะครับใช่เห็นไหมล่ะ ก็คือแซงอะรู้จักเพลงนี้เคยได้ยินบ่อยมันเลยอาจจะทำให้แบบคุ้นเคยกับมันมากกว่าเข้าใจกับมันด้วยเพลงที่เราเลือกคือแดงแดงแบงแบงข
ของ คุณแม่เจสซี่เจฟีกับอารีนาแกรนเดกับนิกกี้มินาช ก็ชอบเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เราเติบโตมาด้วยหนูคิดว่าทุกคนที่เต้นมาตั้งแต่เด็กน่าจะเติบโตมากับเพลงนี้มันต้องอยู่ในหัวทุกคนอะหนูรู้สึกแค่นี้ไม่งั้นพีก็คงไม่พูดขึ้นมาว่าแบงแบงมีแน่นอน โอเค หนูรู้สึกว่าเพลงเนี้ยด้วยความเป็นผู้หญิงร้องด้วยแหละอะอย่างแรกมันก็จะมีความเป็นจริตผู้หญิงของเราที่มันสามารถดึงออกมาใช้ได้ง่ายผู้หญิงนุ่มๆไม่ใช่อย่างนั้นจะเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงแบบเป็นแบบ strong woman แบบสุดๆอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าแบบ girl power มันเป็นเพลงที่ค่อนข้างเป็นผู้หญิง ไม่ได้เป็นฮิปฮอปจ๋าเหมือนที่แซงขนาดอะไรอย่างงี้ค่ะ คือจริงๆเรื่องเพลงนี้มันก็ดีนะ เพราะว่าทั้งสองคนที่เขาแบบได้อยู่แล้วก็จะได้แบบว่าดึงแซงให้ ถ้าน้องแซมพร้อมที่จะไปพี่ก็พร้อมที่จะดัน ถ้าแบบสำหรับของหนูก็อยากให้มันออกมาเป็นมีความเป็นผู้หญิงอยู่แล้วจะพูดว่าเซ็กซี่ไหมก็ใช่แต่ว่าจะเป็นแนวซ่ามากกว่าคนดูเราหมั่นเขี้ยวอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าอย่างนั้น จัดจ้านละกันต้องจัดจ้าน พร้อมไหม พร้อม ขอเสียงแบบพร้อมกว่านี้ พร้อม เอาแล้วโอ้ยยากไปอ่ะอารมณ์พุ่งประสาน ตอนนี้ตัดอะไรออกไหม ยังแบบนึงรีบมันเหมือนจะได้แล้วอะ แล้วก็เพลงที่พวกเราเลือกนะคะก็คือ Die with a smile เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่หนูชอบมากๆอยู่แล้วค่ะ ชอบพี่บรูโนมาร์สมากแล้วก็มันเป็นเหมือนแบบเพลงที่แบบยิ่งใหญ่ที่เขาได้มาแบบคอลแลบกับ Lady Gaga ก็รู้สึกว่าอยากร้องอยู่แล้วค่ะ เป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักเนอะ คือพอพี่แกงพูดว่าจาก Universal Music หนู เราก็ ชา คิด ลิ เราก็คิดในหัวอยู่แล้ว พูดในแง่เพลงเทคนิคการร้องไว้คือเราได้โชว์เยอะแน่ๆองค์ประกอบทุกอย่างของเพลงนี้มันแบบฟังแล้วมันถูกจริตอ่ะมันเพราะมันใช่ไปหมดเลย โอเคเป็นออปชันเพลงที่ดีมากๆเพราะว่าตัวเพลงก็สามารถทำให้พวกเราโชว์เนื้อเสียงแล้วก็เทคนิคใดๆได้ด้วยค่ะ หนูว่าอยากให้คนดูได้อินกับเรา โชว์มุมที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น แล้วเราก็จะภูมิใจกับมันด้วย หลังจากที่ได้รับโจทย์เราก็มีการคุยนอกรอบว่าเราจะประสานกันยังไงดี พวกหนูอยากประสานกันเยอะๆค่ะ ประสานให้มันเป็นหนึ่งเดียวกัน มีท่อนที่โชว์ให้เห็นความแตกต่างของแต่ละคน แต่มันก็จะต้องมีท่อนที่รวมแล้วให้ดูเหมือนเป็นคนคนเดียวกันไปเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ เป้าหมายของการทำมิชชั่นนี้คือทำโชว์ให้มันปังใช่ไหมฉะนั้นเราจะต้องแมทช์เอาสิ่งที่แบบมันเหมาะกับเราที่สุดมาใช้ จริงๆหนูอยากให้เพลงนี้เปิดมาคำแรกทุกคนต้องว้าวแล้วหยุดดู เพราะแบบเวอร์ชั่นของพวกเรา3คน ถ้าไม่หนูคิดว่าหนูมอบกับพรีหนึ่ง มันอยู่กับในช่วงกำลังดีที่รู้สึกว่ารับมือไหว ไม่ชัวร์ถ้าหาช่องที่ถูกใจแล้ววิธีร้องที่ถูกใจคิดว่าน่าจะโอเคเหมือนกัน โอเค คือก็มั่นใจแค่เว้น เดี๋ยวเราจะลองรัน เป็นคนเปิดเลยค่ะ หนูน่าจะตื่นเต้นมากๆ มักจะตื่นเต้นเสมอเลยค่ะ เวลาที่จะร้องประโยคแรก เพราะว่าเราทำได้แค่ครั้งเดียวนะ สำหรับ A Care เสียงต่ำแข็งแรงมาก เสียงใสๆแต่ว่ามันมีความแข็งแรง เขาโหท่อนที่เขาได้ดีมากๆซึ่งเป็นฮุกแรกซึ่งหนูคิดว่ามันเป็นท่อนที่สำคัญพอสมควรเพราะว่ามันจะเป็นฮุกที่ตกคนดู ปวดตัว ตอนแรกที่เปิดเดโมดูคือใช้แบบทั้งตัวคือรู้เลยว่าเต้นอันเนี้ยต้องปวดหลังปวดเข่าแน่นอนอะ โอเคถูกทางละน่าจะทางเราอยู่ได้อยู่เราไม่น่าห่างไกลมาก หนักกว่าที่คิดเยอะแบบเยอะ คิดว่าไหว ตายแน่ ห้ามตายเรา ห้ามตายเราตายกันเว้ย ดูไหม Bang bang into the
ตอนทูคือย่อมันนิดนึงได้ แล้วหนูค่อยแบบยืดอกตรงนี้แล้วก็รูแล้วก็ก้าวขาขวา45ใช่พร้อมกับดาวฮุบฮุบใช่ I know you want it ใช่ โดยรวมนะคะอันนี้เป็นสตรีทแจ๊สแบบแท้ๆเลยถ้าที่เป็นเฟมินินอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นแจ๊สหมดเลย เพลงเนี้ยหนูรู้สึกว่าถ้าจะเต้นอ่ะมันต้องใช้แรงจากข้างใน แรงจากอินเนอร์นำด้วยไม่งั้นอะเต้นแรงเท่าไหร่มันก็จะไม่รู้สึกดูแล้วแบบว่าอ๋อเต้นแรงเต้นเก่ง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกฟิลไปกับเราด้วย พี่ๆเขาแบบว่า A ก็คือ A ได้เลยอะแต่แบบหนูต้องไล่กัน ตักจำ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ไหม อันนี้คือ เอาใหม่นิดนึง พอรับท่าจริงๆแล้วอะมันยากกว่าที่หนูคิดไว้แต่เราก็รู้ตัวแหละว่าเราเอาเท่าที่ได้เอาทำให้เต็มที่นะวันนั้น จะมีบางคำแคนนอนเข้ามาฮาร์โมนีเข้ามาใช่นิดๆแต่ว่าไม่ถึงขนาดเป็นประสานที่เราจะเล่นใหญ่อยู่ข้างหลังก็ได้ พอมันร้อง3คนอะโยนไอเดียลงไปเราต้องลองทำแล้วเราลองทำด้วยกันทุกคน แล้วเราก็คุยกันว่าช้อยส์ไหนมันดีที่สุด ส่วนที่คิดว่า challenge ก็น่าจะเป็นประสานนี่แหละค่ะ ก็ต้องไปจำว่าโน้ตไหนนะ ขึ้นให้ถูกนะ process การทำงาน ทุกคนมีแนวทางของตัวเองด้วย1 2คือเราแบบไม่ได้ competitive เราคุยกันจริงๆว่าแบบท่อนนี้อยู่กับคนนี้แล้วมันเหมาะแล้วมันส่งเสริมให้โชว์ของเรามันดีขึ้น พี่ชลิเป็นคนที่ฟังรอบเดียวก็สามารถประสานได้เลยเขาเป็นคนมีเซนส์ในเรื่องอะไรแบบนี้ พอไปจำลายประสานแล้วร้องเพี้ยนหนูเพี้ยน มีงงเยอะเลยคุณครูบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราควรทำคือจำของทุกคนให้ได้ด้วยซ้ำ ร้องเพลงนี้บ่อยมากแล้วชอบร้องแต่ลายประสานก็เลยแบบ จะไปจับลายประสาน ถึงแม้หนูจะเป็นคนชอบประสาน แต่จริงๆแล้วพอมีเพื่อนอีก2คนประสานด้วย ก็ต้องแยกสมาธิอยู่เหมือนเดิม หนูรู้สึกว่ามันไม่แม่นสักอย่างเลยไม่เป็นไรไม่ใช่มันรู้สึกว่ามันต้องแบบมันต้องชินมากกว่านี้ โหดอยู่เหมือนกันค่ะ คือหนูรู้สึกว่ามันท้าทายพวกหนูทุกคนมาก แต่พวกหนูเอนจอยมากจริง นี่เป็นเพลงที่ชอบมีเพื่อนยืนอยู่ข้างๆ ก็เลยยิ่งแบบโล่งใจสบายใจมากขึ้นเลยค่ะ คือมันแบบผ่านไปเร็วมากอยากเรียนร้องเพลงอีกเยอะๆพอได้รับโอกาสตรงนี้ก็ยิ่งที่จะอยากทำให้มันดีมากขึ้นอีกค่ะ เรื่องอะไรที่ชาเลนจ์พิมพ์มากที่สุดในโชว์นี้ หนูรู้สึกว่าทุกอย่างในโชว์นี้ ใช่เลยหนูไม่คิดว่าหนูจะพูดคำนี้ออกมา คลิกแล้วก็ย่อบุ้มแล้วดึงสโลว์ดึงสโลว์ด้านไหนก็ได้ เรียนไปโอ๊ตไปโอ้ หนูไม่ได้สัมผัสความยากแบบนี้มา นานแล้ว โอเคแล้วตั้งนี้ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหร่างกายมันไปไม่ทันว่ะบางทีอะไรอย่างเงี้ย บุ้มบุ้ม ปกติแล้วเราอาจจะเก็บแค่เนื้อเพลงหรือว่าเก็บแค่บีทใช่ไหมอันนี้เหมือนทุกอย่างยำรวมกันหมดเลยอะคือมันมี3คนแล้วเวลาเปลี่ยนแพทเทิร์นอะมันก็ต้องยุบยีเปลี่ยนเร็วมากแบบเพิ่งเต้นไป2ท่าเปลี่ยนอีกแล้วแล้วท่าก็ยากมากทั้งองศาทั้งร่างกายเหมือนหนูเก็บกดเลยอะแต่จริงๆแล้วก็นิดนึงเพราะว่ามันปวดตัวหนูไม่ได้เต้นปวดตัวแบบนี้มานานมากแล้ว โวแผ่นไรเตอร์ลืมน้ำใบเดอแบงแบงเดอใช่ เพลงมันบังคับให้มันต้องผู้หญิงอะไรอย่างงี้ ชีเดินเข้ามาชึบ มาแล้วชี มาแล้ว ชีเสิร์ฟละ ชีเสิร์ฟตรงนี้เลยชีเสิร์ฟนี้ นี่เลยชี ชี ไม่ทำท่า เสิร์ฟนี้ คือหนูต้อง หนูทำอะไรก็ทำหนูเป็นศิลปินหน้าที่พี่คือแค่ออกแบบท่าหน้าที่ออกแบบตัวเองคือตัวเอง ท่าที่มันเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยมันต้องใช้การฝึก ไปจบจับเอาไปแป๊บนึงไม่มาแล้วขอทีนึง อันนี้มันยังจำท่าไม่ได้เลย แล้วก็ยังบาลานซ์อะไรไม่ได้เลยใช่เป็นคนที่แบบช้าเกิน แต่ว่าให้มันเร็วๆนี้ก็ดีแหละจะได้ฝึกให้แบบว่าต้องแบบเร็วขึ้นด้วย อ่ะคนช้าให้หนึ่งให้แซงหน่อยเมื่อกี้เหมือนวิ่งตามเพื่อนเลย เละเลย every single note นะที่เราร้องไปภาพต้องขึ้นเลยว่าเรากำลังเพลงภาพอะไรอยู่แล้วต้องเป็นภาพเดียวกันเช่นถ้าไม่มีภาพมันจะไม่มีอารมณ์เลยอันนี้อาจจะต้องเป็นกันบ้านที่พี่ฝากไว้ว่าตอนหนูไปคุยกันอะเพลงนี้ร้องในเซตติ้งอะไร เรื่องความหมายก็คิดถึง
คนรัก จริงๆเมื่อกี้เพิ่งอ่านกันมา แล้วก็เพิ่งเห็นว่ามันมีท่อนที่แบบว่าเราไม่อยากทะเลาะกันอีกแล้วแต่หลังจากเขาทะเลาะกันเขาถึงเพิ่ง realize ว่าโอ้เขารักกันมากขนาดไหนครึ่งหลังของเวอร์สองเป็นพาร์ทที่ยากเหมือนกันค่ะต้องเลือกช่องใช้ให้ถูกได้ฮุกสุดท้าย ซึ่งเป็นฮุกที่บีทดรอปซึ่งมันต้องนำไปถึงท่อนที่ใหญ่ข้างหลังก่อนปิดมันเป็นงานหนักมากสำหรับหนูเลยคิดว่าน่าจะต้องไปเวิร์กกับสิ่งนี้เยอะๆ เป็นคนร้องหลักในฮุก 2 ค่ะ เพลงเนี้ยหนูใช้แบบทั้ง 3 เสียงเลยตอนประสานแบบเฮดไปเลย แล้วก็เสียงหลักก็มีแล้วก็เสียงต่ำก็มีค่ะ คือก่อนหน้านี้หนูคิดว่าภาษานะคือเราต้องอยู่กับตัวเอง ฟังสิ่งที่ตัวเองกำลังจะร้องคือหนูเพิ่งมา realize ว่ามันคือการที่เราฟังคนอื่นคือหนูจะต้องเปิดหูโอเคเราขึ้นพร้อมกันหายใจพร้อมกันเราประสานพร้อมกันเราประสานคนละโน้ตแต่เราต้องให้พร้อมกันเป็นสิ่งที่เพิ่งได้เรียนรู้จากการทำงานครั้งนี้ค่ะ พี่เชลก็จะเป็นคนที่เขาอาจจะเครียดนี้เขาทำได้ 1 2 3 4 and 5 and 6 7 8 1โอ้เอาใหม่เวทีต้องขึ้นบีนี่ก็คือแค่นี้จำพื้นที่ที่เพื่อนยืนไว้แล้วเรามายืนตรงนั้น1 2 3 4 5 6 7 8 1ใช่ อย่างพีมอ่ะหนูรู้เลยว่าใส่สุดฉันจะเต้นใส่สุดไม่รู้แหละพาเต้นฉันมาแล้วในใจก็เอ้ยดีถูกต้องแต่ในใจอีกอันนึงก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเฉย หนูรู้สึกว่าแซงไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่พอมาอยู่ยูนิตนี้ มันเป็นเพลงที่ค่อนข้างเป็นผู้หญิง ไม่ได้เป็นฮิปฮอปจ๋าเหมือนที่แซงขนาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็จะเต้นแต่ผู้ชายเดียวมันก็ไม่ได้มันก็ต้องแบบว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ดีก็จะได้แบบปลดล็อกเลเวลใหม่ ซึ่งแค่ตอนนี้ยังผ่านเลเวลนั้นไม่ได้ยากเกิน เอานะ5 6 7 8ปุ้มหมุนติ๊กกะโอ้ยระวังปุ้มหมุนพูดระวังพอมันเป็นตึงหมุนฉับไหวไหมจริง yes ได้ ๆจริงๆอ่ะน้องเต้นได้นะพอมันขึ้นว่ายูนิตเต้นน้องคงคาดหวังกับตัวเองไว้สูงเหมือนกันแต่เหมือนหนูรู้สึกว่าความคิดนั้นอ่ะมันกดน้องเองไม่ได้อยากให้น้องต้องมารับเร็วท่าเร็วหนูต้องการแค่น้องอ่ะฮึดเอ้ยพี่หนูตามไปด้วยนะรอหนูแป๊บนึงแบบหนูตามไปด้วยอะไรเงี้ย 5 6 7 8 B to the A to the top E up the 1 and a 2 and the 5 in the body cause it's body to you you need it make your mind ใช่ เรายังไม่ชินกับเพลง แล้วมี 3 คน มันต้องโฮทุกอย่างให้อยู่จริงๆมันไม่มีเวลาที่แบบมาพักหรืออะไรอย่างนี้เลยค่ะ มันเลยแบบค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง แล้วก็คิดว่าแซงน่าจะเหนื่อยที่สุด แบบเซ็งช้ากว่าพี่ๆคนอื่นๆมันก็เลยแบบว่ากดดันอะไรอย่างงี้ หนูก็จะพยายามซัพพอร์ตน้องแบบเวลาที่ซ้อม ค่อยวางนี้แล้วย่อ แล้วหนูค่อยโดด เก่งมาก เฮ้ย เลยรอบด้วย แต่ว่าหันหน้านะ ถามว่านิดเดียวเอาวางข้างหน้าหันใช่ไหมป้า แล้ววางมากได้เต้น เออ เฮ้ย สูงสะใจนั่นแหละ ถ้าพูดถึงการซัพพอร์ตน้องตอนนี้หนูรู้สึกว่าเหมือนตัวเล็กกว่าเดิม ถ้าการซัพพอร์ตนี้จะมีผลน่ะน้องต้องไปกับพวกหนูด้วย ฮัลโหล สวัสดีครับผมโฮอยากดูอยากเห็นว่าทำอะไรกันไปบ้าง ฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีฮะอยากดูได้ไหม ขอดูหน่อยถึงไหนก็ถึงตรงนั้น ถามคำแรกเลยคิดว่าโฮโชว์นี้ไหวปะ ไม่ แต่ไม่ใช่ไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ได้ ห่วงเหมือนกัน พี่เชลดีมาก พี่เชลไม่มีปัญหามากเท่าไหร่
กับความเข้าใจในการเพอร์ฟอร์แมนซ์พี่รู้สึกว่าพี่เชลเริ่มไปเจออะไรใหม่ๆละช่วงไหนที่พี่เชลรู้สึกกับมันได้พี่เชลจะเอาตรงนั้นออกมาเลยทันทีก็รู้สึกดีแหละว่าโอเคเราหลุดจากตรงนั้นมาได้แล้ว แต่ว่าหนูรู้ตัวเองว่ามันมีโอกาสที่จะกลับไปได้ง่ายมาก เมื่อเราสนุกเกินพี่พิมพ์เกือบแล้วสำหรับพี่พิมพ์พี่รู้สึกว่ายังห่วงเพอร์ฟอร์แมนซ์เยอะไปหน่อยกังวลไปหมดเลยหนูรู้สึกว่าหนูคิดเยอะมากแบบเหมือนหนูอาจจะคาดหวังแค่บอกเตือนไว้ว่าอย่าลืมเรื่องการทำอินเนอร์คือมันดีเว้ยแต่พอมันเยอะเกินติดของความเป็นแบบเด็กเรียนเต้นเข้าใจปะหนูคอนฟิวกับตัวเองมาก everything จริงกับเบลมากคือแบบหนูหน่อยของพี่แซงคิดอะไรอยู่โอเคใช่พี่แซงนึกท่าอย่างเดียวนึกท่าได้ไม่ผิดแต่ท่อนไหนที่เราจำได้แล้วซัดมาก่อนใส่มาก่อนแล้วยิ่งถ้าพี่แซงคิดว่าตัวเองตัวเล็กมากก็จะดูตัวเล็กอยู่อย่างนั้นแหละพี่แซงเหมือนกลัวอะไรบางอย่างอยู่มันเยอะไปในหัวมันเครียดเกินพี่รู้แล้วพี่แซงจะเครียดและพี่รู้อยู่แล้วพี่แซงจะลำบากแต่พี่อยากให้เจอสิ่งนี้ไงเพราะพี่แซงต้องโตขึ้นพี่อยากให้บทเรียนในการที่เราได้มาอยู่ในยูนิตเต้นที่พี่เขาแบบโคตรแบบเก่งกว่าเรามากๆมันเป็นตัวสอนเราว่าถ้าเรามัวแต่คิดว่าโอ้ยเราไม่เก่งว่ะเราช้าเราเป็นตัวถ่วงพี่เขาแน่เลยความคิดพวกนั้นไม่เคยมีประโยชน์กับการทำงานเลยเว้ยยอมรับมันให้ได้แล้วไปข้างหน้าอย่างเดียววิธีคิดแบ่งท่อนของเราคืออะไรคือมันข้างหลังมันก็อีกเยอะเลยอะค่ะข้างหลังเราจะซอยเยอะเหมือนกันค่ะอยากฟังข้างหลัง Wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was true. นี่รู้สึกว่าหลังฮุกหนึ่งผมว่าไม่มีปัญหาละถ้าเนียบได้ครับพอเห็นภาพแต่นี่รู้สึกว่ามันรอนานไปมันดึงคนที่หัวโชว์ไม่ได้ประสานมันต้องมาตั้งแต่แรกที่แบบรู้สึกว่าวงนี้มันจะมาทางนี้ตอนนี้มันไปรอหลังฮุกเกินไปมันก็ยังมีหลายตรงที่ยังไม่ได้ขอค่ะเรายังไม่มี wow factor ตอนเปิดก็มีคิดไว้แล้วก็คิดว่าน่าจะดีค่ะจำเนื้อเสร็จรีบจำโน้ตประสานนี้ให้ได้แล้วซ้อมอยู่นั่น3คนจนกว่ามันจะร้องแล้วเป็นเนื้อเดียวกันเพราะตอนเนี้ยคนละโทนเลยเดี๋ยวคนนี้ร้องดังคนนี้ร้องเบาคนนี้ถ้าพลังเท่ากันก็จะเพาะถ้าพลังอยู่ไม่เท่ากันก็จะเป๋ไปนู่นไปนี่จริงๆแล้วเราต้องจำลายประสานของตัวเองให้ได้ก่อนแล้วหนูรู้สึกว่าเราneedการซ้อมด้วยกันมากๆมันneedความสามัคคีสุดๆนะเว้ยถ้าเลือกมาทางนี้แล้วต้องหยุดพร้อมกันหายใจต้องหายใจพร้อมกันไม่งั้นมันจะฟังแล้วมันจะแบบคนดูจะไม่ขนลุกมันไม่รู้สึกว่าโหทำได้ไงวะมันจะเป็นแค่แบบเด็กร้องเพลงเก่งดีเข้าใจปะเราแทบยังไม่ได้ตกลงกันว่าเราจะประสานยังไงให้มันกลมกล่อมมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ feeling เข้าไปหนูว่าก็เป็นไปได้ค่ะตีความเพลงให้ไปในทางเดียวกันโทนเสียงที่ใช้มันมีความต่างแล้วแต่ energy มันต้องไปด้วยกันที่พี่รู้สึกโดดคือเวลาร้องเดี่ยวต่อกันมันไม่ต่อกันร้องเพลงอย่างเงี้ยมันต้องมองตาแล้วก็รู้ใจว่าหายใจก็แบบไปเท่านี้ไม่ใช่ต่างคนต่างหายใจไม่ได้ยินเสียงหายใจเพื่อนไม่อยู่กับเพื่อนเอาตัวเองอย่างเดียวโอ้โหแต่ทิ้งได้เลยนะถ้าเกิดทำยูนิตร้องขนาดเนี้ยหยุดช้ากว่าเพื่อนหยุดก่อนเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยเลยซ้อมด้วยกันเลยค่ะซ้อมอย่างเดียวคือคำตอบมีเรื่องจะบอกก็คือว่าประเมินของโชว์นี้เราจะไม่ได้มาส่งงานพี่คนเดียวครั้งนี้พี่จะทำเหมือนเป็นโชว์เคสของไลซ์ลูกี้เพลงที่เราเคยทำมาตั้งแต่เพลงแรกนะครับแล้วก็มีโชว์ยูนิตที่จะมัดรวมเป็น1โชว์เคสรู้สึกว่าวันนี้ยังไงมันก็จะต้องมาถึงวันที่เราแบบโชว์ติดต่อกันพวกเราก็ต้องไปรื้อฟื้นความจำกับโชว์อื่นๆที่เคยทำไว้โหแต่ละเพลงเหนื่อยมากก็ต้องเต้นต่อกันหมดแล้วยูนิตเต้นอีกแล้วเราจะมีคนดูด้วยนะครับก็จะเป็นพี่ๆทีมงาน JMTV นี่แหละนะครับเข้ามาดูอยู่ในห้องด้วยการที่มีคนอยู่ในห้องแค่แบบไม่รู้ว่าหลัก10เราทนความกดดันพวกนั้นได้ไหมแล้วเรายังสามารถมีสติพอจะโคเพอร์ฟอร์แมนซ์ของเราได้ไหมมันกดดันเหมือนกันทุกอย่างส่งไปคนดูแลยังไงมันจะส่งกลับมาหาเราแบบเกือบ 100% เลยพี่อยากฝึกไว้เพราะว่าศิลปินมันเลือกไม่ได้หรอกว่าคนมาดูเราเท่าไหร่เราต้องเต็มที่เสมอพี่จะมีการ
โหวตเหมือน popular vote เพราะตอนนี้เรามีร้องกับเต้นเนาะพี่รู้แหละมันวัดกันโดยตรงไม่ได้แต่มันคือการวัดความว้าวพี่ว่ามันไม่ได้วัดว่าอันไหนดีกว่ากันรีแอคจากคนดูจริงอ่ะเข้าใจปะมันคือเรื่องนี้คือเขารู้แหละว่ามันมีโปรเจกต์นี้อยู่แต่บางคนอาจจะตามบ้างไม่ได้ตามบ้างรู้จักน้องไม่รู้จักน้องเลยเขาเอนจอยไหมกับการที่เขาได้มาดูโชว์เคสของเรามีเสน่ห์มากแค่ไหนพี่ว่าเรื่องนี้สำคัญหนูแค่รู้สึกว่าวันจริงน่าจะตื่นเต้นไม่รู้ว่าคนดูจะคิดเห็นยังไงกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อย่าลืมว่าเราก็มีโชว์รวมเหมือนเดิมด้วยนะอันนั้นก็ต้องทำให้ดีเนาะการโชว์3เพลงติดกันบวกกับยูนิตก็คือเท่ากับว่าได้คนละ4เพลงซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราจะต้องแฮนด์ลให้ได้หนูว่ารู้สึกการเพอร์ฟอร์มมันคือสิ่งที่สำคัญมากแล้วหนูก็จะต้องบาลานซ์แรงให้มันดีๆแบบไม่โอเวอร์การเต้นแรงเกินไปโชว์ที่สนุกคนจอยเต้นผิดไหมไม่รู้แต่คนต้องจอยวันนี้อากาศดีนะเฮ้ยเธอไปที่ไหนป่ะเหนื่อยไหมหรือเป็นยังไงอยากรู้ได้ป่ะไม่มีสัญญาณตอบรับไม่มีรีแอคชั่นกลับไม่มีเธอก็ไม่พูดฉันก็ไม่รู้เป็นเรื่องก็ไม่บอกงอนเรื่องก็ไม่ตอบฉันก็คิดไม่ออก oh no ทำยังไงกันต่อหรือว่าฉันต้องพอได้แค่ทำไปเธอหลอกมาแค่บรรยากาศก็ครีมแบบนี้ไม่ค่อยดีถ้ามันเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไรถ้าว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้หรือไงแต่ว่าฉันรู้ซึมคงถึงเราคงสวยใครก็ได้ช่วยด้วย help me please ใครก็ได้ช่วยด้วย help me please โอ้ยมันจะชิดเลยแบบนี้สถานการณ์มันมีอาการว่าชีวิตเจอไม่แฮปปี้แค่จะดีกับเธอสักทีแต่ปัญหามาอยู่ตรงที่ฉันได้ไม่รู้สินี่สวัสดีค่ะพวกเรา Riser Rookie เพลงที่เราเพอร์ฟอร์มไปเมื่อกี้เป็นเพลงอืมของพี่ๆไลเคนเองค่ะมันถือเป็นโชว์แรกที่เราทั้ง6คนรวมตัวแล้วก็ทำด้วยกันเลยส่วนเพลงต่อไปเนี่ยก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดที่เราได้รับในมิชชั่นล่าสุดเลยค่ะคิดว่าเป็นเพลงอะไรรู้บ้างไหมก็อาจจะใช่ถูกแล้วค่ะก็อาจจะใช่เฉลยดีกว่าเนาะเพลงที่เราจะร้องก็คือ Statistic Statistic ถามคำที่ทำสนุกไหมพูดจาทิมแทงทำร้ายใจคิดว่าฉันคงเจ็บใช่ไหมคิดผิดคิดใหม่เธอคงจะสาแก่ใจคงมีความสุขแทบบ้าลองมองฉันอีกทีจะเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าถ้าเป็นคนหนึ่งเขาอาจจะมองว่าโคตรเจ็บแต่ทำไมพอเป็นเธอฉันมองว่ามันโคตรเด็ดคงคิดว่าจะเสียใจยิ่งเท่าไรยิ่งโดนใจเข้ามาเลยจัดมาเลย right now ขอแรงๆอีกนิดสิพูดแรงๆอีกนิดสิฉันมันเสพความช้ำไม่เธอกระทำได้ตามใจขอแรงๆกว่านี้อีกให้เธอจัดมาเลยเท่าที่มีให้รู้ว่าคนอย่างฉันชอบ Statistic
ไม่เข็ดไม่เจ็บไม่เสร็จเธอแค่ทะเลาะแบบซิบเหมือนกับแบบเน็ตรู้ว่าเลยยิ่งโดนยิ่งคิดยิ่งอยากมีชีวิตติดเธอยิ่งรักยิ่งรักจนใจฉันมันยิ่งอยากเจอ3 คนใครรู้ตัวออกไปพักก่อนเลยค่ะ งั้นแซงไปก่อนนะแซงไม่ไหว คิดดีๆคิดให ผิด ม่ คิวกลับมาก่อน ตอนนี้เรามีแค่3 คนอ้าวทำไมถึงแบ่ง3ล่ะ คิดว่าเราเป็นยูนิตอะไรคะ อุ้ยรู้ได้ไงเนี่ย ผิดของเราเป็นยูนิตเต้นนะคะ แล้วก็อีก3 คนพี่ๆเราเป็นยูนิตร้องฝั่งร้องเพลงนะคะ วันนี้จะมาพบกับเพลง Die with a Smile ขอยกเวทีนี้ให้กับเมนโวคอลด้วยค่ะ สู้ๆนะ If the world was ending I wanna be next to youเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน Die with a smile ในโชว์ของพวกเรา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ สายโวคอลแล้วก็อยากจะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าเราทำอะไรได้บ้าง แล้วก็สื่อสารออกมาเป็นแบบฉบับของเรา3 คนเนอะ ใช่เราก็มีการ create ท่อนอะไรหลายๆอย่างที่เป็นพวกเรา3 คนต่อไปเราไปดู เต้นเหมือนจะพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูใช่ เต้นกันเลยดีกว่าค่ะ สายเต้นของพวกเรา สมชื่อ ไหนน้องเล็กลองแบงไหมคะ 1 2 3แบเอ็นจู ส่งเร็วไปเนาะ มีใครพอเดาออกได้ไหมคะ เพลงต่อไปคุณและคุณฉันต้องมีแขกรับเชิญพิเศษมาฟีเจอริ่งหรือว่าระหว่างรอเราชวนตุ้ยมาบีทบ็อกซ์ ต่อไปเป็นเพลงเทคะแนนของพี่โฟร์ ก็เพราะเธอน่ะใช่ดูดีใครต่อใครก็ wanna be อยากจะเป็นแฟนเธอ I see oh no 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 คนที่เข้ามาเม้น IG มาก็ like ทุกรูปที่มีนี่มันมีฉันคนหนึ่งจากล้านหัวใจในจอที่ฉันจะขอโอกาสลงสมัครเป็นคนนั้นของเธอช่วยเมตตาเลือกฉันได้ไหมก็จะ
เธอได้หาจะ be on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่าความสุขของเธอเป็นจุดยืนหลัก number one ในใจเขาเอาใจถึงเย็นและเช้าอยากได้อะไรก็แค่บอกจะดูเบนโยบายหลักๆจริงๆคือ do everything you say จะไปไหน say มาเดี๋ยวฉันรับไปส่งให้นะพร้อมรับฟังและแก้ปัญหา every time that you come to a lie สนุกดีแบบว่าเต้นคือมันก็มีโชว์ที่แบบเราไม่เคยเห็นแล้วก็โชว์ที่เราเคยเห็นแล้วอะไรเงี้ยโชว์รวมเรารู้สึกว่ามันจะมีบางช็อตที่ไม่ค่อยแบบมองหน้ากันอะไรเงี้ยหมายถึงว่าส่งพลังให้กันอย่างแบบสมมติอย่างเวลาเราเพอร์ฟอร์มด้วยกันอะสมมติถ้าเป็นท่อนที่เราไม่ได้สมมติเราไม่ได้อยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยแบบไม่ได้เป็นโฟกัสหลักอะเราก็อาจจะมองไปแซวหรือแบบมองแกล้งมองแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะนิดนึงเราว่ามันก็เป็นแบบกำลังใจที่ดีได้อะไรเงี้ยคือวันนี้เราเห็นแซงอาจจะมองแบบพี่ๆเยอะสุดเลยแบบทุกโชว์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบดีแล้วยูนิตแยก2 อันใช่ไหมขอพูดร้องก่อนละกันร้องเรารู้สึกว่าตอนขึ้นอ่ะมันไม่ต้องแบบรีบขึ้นขนาดนั้นหมายถึงว่าพอแกมานั่ง3 คนแล้วใช่ไหมไม่ต้องรีบมากแล้วแบบแล้วค่อยแบบไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบเป๊ะได้มากกว่านั้นส่วนยูนิตเต้นเราว่าดีนะเราก็จะแอบห่วงแซงหน่อยถ้าเป็นแบบยูนิตเต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าแซงแบบสู้พี่2 คนได้ก็รู้สึกว่ามันเป็นเราเคยดูตอนห้องซ้อมใช่ไหมรู้สึกว่าห้องซ้อมมันสำหรับเรามันดีกว่านี้เพราะว่าเหมือนแบบมองกันมากกว่านี้แต่ว่าพอมาเปรียบเทียบกับสถิติอ่ะสิ่งที่เห็นในชัดก็คือมันไม่จำเป็นต้องยิ้มตลอดเวลาแบบเรารู้สึกอะไรในเพลงอ่ะทำไปเถอะมันคือเซฟโซนแบบตัวจริงๆที่รู้สึกว่ามันเซฟจริงเพราะว่าเหมือนแบบเวลาเราแบบว่าตีว่าเพลงนี้คือยิ้มเราก็จะคิดว่ายิ้มซึ่งมันจะเป็นการฝืนยิ้มมาตลอดยิ้มแล้วมันจะดูเก่งมากอะไรเงี้ยยูนิตแยกใช่ไหมร้องก่อนแล้วกันช่วงแรกภาพรวมโอเคเหมือนช่วงกลางจะแบบว่านิดนึงพอกลับมาท้ายๆก็กลับมาดีได้อะไรเงี้ยแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเรารู้ว่าเราไม่มั่นใจอะไรอะเราแค่มองเพื่อนด้วยแบบสมมติมันไม่ดีแล้วไงวะอะไรเงี้ยแค่เราเอนจอยแล้วโชว์จะดีมากโชว์เต้นก็ดีมากเห็นแซงมาตั้งแต่ซ้อมละเพอร์ฟอร์มแล้วชายที่สุดไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่า no matter what ไม่ว่าจะทำอะไรในตอนที่เพอร์ฟอร์มอยู่ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่น่าดึงดูดมากก็โชว์รวมๆก็ผมรู้สึกว่าแรงแบบตอนแรกๆอ่ะมันยังไม่ได้เท่ากับแบบตอนช่วงท้ายๆรู้สึกว่าเหมือนทุกคนยังตื่นเต้นอยู่ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเป็นเราก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนกันแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดทุกคนแบบอินเทอร์แอคกันอย่างเงี้ยอย่างที่ตุ้ยบอกเลยรู้สึกว่าถ้ามองกันอย่างเงี้ยมันจะส่งเหมือนมันส่งแรงให้ถึงกันได้นี่ก็เคยเพอร์ฟอร์มอยู่แล้วแบบฮึบสุดท้ายแล้วแบบเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเหมือนกันแต่พอแบบหันไปเห็นเลโก้เต้นแล้วแบบสะบัดหัวแบบตอนนั้นผมยาวหัวแทบหลุดอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละตอนนั้นผมยาวมันก็เหมือนแบบบูสต์ energy เรามาได้ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดทุกคนอินเทอร์แอคกันมากกว่านี้ก็น่าจะแบบทำให้กราฟโชว์มันค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจนแบบเบาะแตกข้างบนเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ของพี่เลโก้นะครับพี่เลโก้รู้สึกว่าโอ้โหเอาปกติกว่าจะเข้าเรื่อง โชว์รวมทั้ง3เพลงเลโก้รู้สึกว่า energy การดำเนินการของโชว์มันเริ่มจากสูงและดรอปลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันจะเห็นชัดได้เลยว่าเรากำลังตื่นเต้นหรือว่าเรากำลังlose focus เริ่มเหนื่อยพออยู่ตรงหน้าคนเยอะๆบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะโฟกัสตรงไหนกลายเป็นว่าตาเรามันล็อกแรกไปหมดเลยการที่แบบในฐานะคนดูที่มองไปแล้วเรารู้สึกว่าทำไมตาน้องมันดูไม่มั่นใจดูยังหาจุดลงไม่ได้เราเลยไม่รู้ว่าน้องสื่อสารผ่านอะไรมาพอเป็นพาร์ทยูนิตแยกร้องแยกเต้นได้เอายูนิตแยกร้องก่อนเปิดมาตกใจมากเปิดมาว้าวมากคือแบบใจฟูรู้สึกมันแบบใจมันเริ่มเบ่งบานแล้วทุกคนมีเสน่ห์ในเสียงของตัวเองมากๆทุกคนมีวิธีการเล่าเรื่องของตัวเองมากๆพอช่วงกลางๆปุ๊บพอจะมีหลุดปุ๊บเราเริ่มกดดันตัวเองแล้วเราเริ่มพยายามอยากให้มันถูกต้องมากๆจนเสน่ห์ในการแสดงมันหายไปเหมือนที่พี่ๆคนอื่นบอกเลยว่ามีความสุขกับมันผิดแล้วยังไง no matter what you go with the flow ส่วนพาร์ทยูนิตเต้นยกมือหน่อยครับ3คนนี้เต้นเก่งแล้วแต่ว่าถ้าให้เพิ่มเติมได้เรารู้สึกว่าอยากเพิ่มในเรื่องของความเป็น star quality เพราะว่าเป็นการเป็นศิลปินมันจำเป็นต้องมีสิ่งนี้จริงๆเราเต้นท่านี้ก็จริงแต่ว่าเราเต้นท่านี้เพราะอะไรต้องการสื่อสารท่าเต้นนี้เพราะอะไรเรา shake your booty เพราะอะไรสิ่งที่จะทำให้ดึง attention ตรงนั้นมาได้ไม่ให้ใครแบบมานั่งจับผิดการแสดงเราได้คือเราต้องใช้ inner สู้พี่ว่าน้องๆมาถูกทางแล้วเพราะว่าจากที่ผ่านมาที่ดูถึงหน้าพี่จะบูดเบี้ยวเล็กน้อยแต่ว่าคือพี่สนุกมากนะข้างในวันนี้พี่รู้สึกสนุกมาก
ดึงตัวเองออกมาได้มากขึ้นนึกออกป่ะแบบทุกคนมีชีวิตมากขึ้นหลังจากที่ครั้งแรกๆที่มาดูทุกคนจะดูแบบตาจากข้างในเล็กน้อยแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าทุกคนแบบมีชีวิตแสดงสีหน้าออกมาได้แบบดีพี่เด็กร้องนี่รู้สึกว่าพวกน้องๆร้องได้ดีมากแต่ติดอย่างเดียวคือแบบน้องแบบเหนื่อยพี่ว่าน้องเหนื่อยมากหลายๆอย่างทำให้เราลนหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าพอจบเพลงนั้นแล้วพอไปเต้นเพลงสุดท้ายทุกคนดูแฮปปี้มากทุกคนดูโล่งมากแบบมันจบแล้วอะไรเงี้ยยูนิตเต้นก็แข็งแรงมากต่อให้น้องแซงจะแบบว่าน้องดูอาจจะแบบเต้นไม่แข็งเท่าพีมหรือว่าเชลซีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเบลนด์รวมกันแล้วไปด้วยกันได้แบบดีมากๆอะไรเงี้ยก่อนอื่นเป็นครั้งแรกที่พี่ได้เห็นน้องๆแบบครบ6คนแบบเต็มๆพี่ว่าเราสามารถประคองให้มันอยู่จนจบโชว์ได้ด้วยนะถึงแม้จะมีเหนื่อยอะไรต่ออะไรบ้างแต่ว่าโดยรวมพี่รู้สึกแฮปปี้มากทีนี้กำลังคิดถึงว่าถ้าสมมุติว่าเราจะต้องต่อยอดแล้วก็ต้องออกไปเพอร์ฟอร์มให้คนนอกเห็นจริงๆนะฮะเรื่องแรกคือเรื่องแรงพี่ว่าแรงไม่ถึงถ้าเรารู้สึกว่าเราซ้อมมาเต็มที่แล้วนั่นแปลว่ามันยังไม่พออันที่2คือจังหวะสื่อสารนะครับพี่ว่ามันสำคัญอันนี้สำหรับยูนิตร้องนะมันไปโฟกัสอยู่อย่างเดียวคือถูกโน้ตป่ะวะมันเห็นไม่หมดเลยว่าระหว่างเพอร์ฟอร์มนี่คือคิวเพื่อนซึ่งอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาอยู่ร่วมกันเพิ่มขึ้นอีกแล้วพี่ว่ามันจะสามารถเป็นสิ่งที่เราคุยกันได้คือนี่คือดนตรีนี่คือร้องวันหนึ่งมันจะกลายเป็นแบบนี้ได้เราอยู่ในโปรเซสของการทำงานกันมาเนาะพี่เห็นทุกความตั้งใจที่มันเกิดขึ้นในทุกโมเมนต์เนาะสุดท้ายคนดูไม่ได้มาดูความตั้งใจคนดูแค่อยากมาสนุกกับพวกคุณเพราะดังนั้นคุณเองต่างหากที่ต้องสนุกกับตัวเองสนุกกับเพลงที่คุณเต้นสนุกกับเพลงที่คุณร้องโยนความตั้งใจทั้งหมดไว้ข้างๆเพราะคุณตั้งใจมามากพอแล้วสำหรับพี่เองและหลายๆคนพี่ว่าโชว์สุดท้ายเป็นโชว์ที่แฮปปี้มากๆพี่ทิ้งความเป็นคอมเมนเตอร์ลงเลยอ่ะแบบมันแบบว้าวแล้วกลายเป็นคนดูคนหนึ่งแล้วก็โอ้โหทำไมทำได้กันขนาดนี้เนาะแล้วทำไมเพลงก่อนหน้าทำไมถึงไม่สามารถละทิ้งได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยเอาจริงวันนี้พี่โคตรกลัวเลยวงนี้มันไม่เคยเป็นรูปเป็นร่างวันนี้ทำอันนั้นได้ลืมอันโน้นที่เคยทำได้แล้วมันจะมีอะไรออนออฟอยู่ตลอดเวลาพี่เริ่มเห็นความเป็นวงจากพวกเราจริงๆก็คือวันนี้สิ่งที่พี่แฮปปี้วันนี้พี่รู้สึกว่าทุกคนสื่อสารมากขึ้นธรรมชาติมากขึ้นใช่มันมีโชว์ผิดมันมีเละมันมีเทะมันมีอะไรที่มันแบบห้องซ้อมไม่ดีกว่านี้แต่ในหลายๆโมเมนต์พี่ก็รู้สึกว่าพี่ไม่เคยเห็นโมเมนต์แบบนี้เลยและพี่เพิ่งมาเห็นวันนี้โชว์รวมพี่แฮปปี้มากโชว์ร้องตื่นเต้นให้น้อยลงกว่านี้สื่อสารเวิร์ดดิ้งของเพลงให้มากขึ้นพี่ว่าที่เหลือมันจะมาได้ดีกว่านี้อีกมากๆของโชว์เต้นพี่รู้สึกว่าวันนี้พวกเราช่างจริงๆอ่ะเข้าใจปะพี่รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยใช้ให้เป็นแล้วจะดีมากอินดีเทลเดี๋ยวเราไปเจาะกันว่ามันควรแก้อะไรกันบ้างหนูว่าโชว์วันนี้แฮปปี้มากๆเลยค่ะเราเครียดมาหลายวันกับการที่เราจะทำวันนี้มากๆอะไรเงี้ยโล่งแบบโอ้ยเหมือนชีวิตนี้แบบยกอะไรออกจากอกออกไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นรอบที่เราเหมือนความเป็นจริงมากที่สุดค่ะเราได้เพอร์ฟอร์มกับไมค์และร้องและเต้นทำทุกอย่างแบบครบวงจรจริงๆค่ะคือมันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ที่มีคนมานั่งดูแบบนี้ค่ะรู้ว่าฉันขาดอะไรไปฉันต้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเต็มที่กับทุกเพลงแค่ว่าอาจจะมีเพลงของยูนิตแบงที่อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นสำหรับหนูถ้าเทียบกับตั้งแต่วันแรกเลยก็รู้สึกว่าก็ดีขึ้นในเรื่องของการที่จำท่าได้มันก็เลยแบบว่าไหลต่อไปได้เพลงรวมใดๆโอเคค่ะไม่ชอบตัวเองร้องเลยคอนดิชันเสียงที่มันไม่โอเคหนูป่วยมาหลายวันมากแล้วก็แบบเจ็บคอมากเลยมันเป็นความรู้สึกหลังเสร็จมากกว่าแบบถ้ามันไม่ป่วยมันจะทำได้ดีกว่านี้นะอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าก็ตะกี้พอเสร็จแล้วได้คุยกับตุ้ยนิดหน่อยตุ้ยบอกว่าจริงๆเจ้าหญิงเป็นคนที่โฮแอทมอสเฟียร์ได้ดีนะพอได้ยินอย่างนั้นก็โล่งใจ
จริงๆป่ะคะหนูไม่เชื่อตอนแรกหนูคิดว่าทุกคนจะต้องเป็นคนจัดเพื่อให้แบบพวกเราไม่เสียกำลังใจ งงมากตอนแรกคือแบบเฮ้ยหรือว่าเขาสคริปต์รายการวะ หนูนั่งนับว่าแบบมี22 คนจริงๆใช่ไหมก็จริง 11 จริงเหรอคะอะไรเงี้ยมันจริงใช่ไหมคะ หนูก็แบบมันเป็นไปได้จริงๆหรอแต่สรุปแล้วคือก็เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วงเรามันก็ดีทั้งร้องทั้งเต้นนะเนี่ย แฮปปี้เนอะแบบเราก็แบบทำได้ดีทั้ง2ยูนิตอะไรเงี้ยก็เลยแฮปปี้มากค่ะ จริงๆตอนหันหลังไปก็คือแบบจับมือพี่ๆแล้วก็พูดว่าไม่ว่าผลคะแนนจะออกมาเป็นยังไงเราก็แบบว่าเป็นวงเดียวกันเรารักกันด้วย รู้สึกดีด้วยซ้ำที่มันออกมาเท่ากันเพราะว่าเราจะได้ไม่มีความคิดที่ว่าทำไมถึงแม้โอเคมันอาจจะไม่ใช่การแข่งขันจริงๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็คงมีความคิดนี้เกิดขึ้นในหัวหนูอยู่ดีว่าทำไมสำหรับผมนะแต่ละคนมันมีเสน่ห์ของมันจริงๆข้อเสียคืองั้นแสดงว่าก็ไม่ได้มีอันไหนว้าวจริงๆนี่หว่านี่แหละผมว่าอันนี้ก็เป็นการบ้านให้กับทีมพัฒนาต่อว่าทำยังไงให้แต่ละทางไปได้สุดจริงๆ ต้องขอบคุณพี่เจ้าหญิงพี่ชาลิที่แบบว่าเราบาลานซ์แบ่งท่อนกันดีมากทุกคนทำงานด้วยแบบอยากให้ภาพรวมโชว์มันดี คือทั้งสองคนเป็นคนที่เก่งมากๆการที่เราซ้อมมาอย่างน้อยมันก็เห็นผลนะการเพอร์ฟอร์มของทั้งสองคนทำให้รู้สึกว่าทุกคนเต็มที่ไปด้วยกัน เราไม่โดดเดี่ยวที่มีทุกคนอยู่รอบๆตอนนี้ค่ะ อย่างแรกขอโทษน้องแซงที่ พี่ใจร้ายกับหนูมากๆจริงๆพี่เข้าใจแต่แบบพอพี่ให้เข้าใจหนูพี่ก็โอเคได้ปรับปรุงตัวในฐานะพี่เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยในฐานะเพื่อนร่วมวงด้วยมิตรภาพกับการทำงานเราเป็นเพื่อนกันแต่ว่าพอมันเข้าไปในโหมดทำงานหรือกับเข้าห้องซ้อมอย่างเงี้ยเราก็มีความสวิตช์เป็นอีกคนนึงเพื่อนก็สวิตช์เป็นอีกคนนึงการบาลานซ์ระหว่าง2อย่างนี้ อยากขอโทษแซงที่บางทีอาจจะแบบดุน้องเกินไปอะไรอย่างงี้แต่ว่าหนูบอกน้องตลอดว่าแบบดุเพราะว่าอยากให้ทำให้ได้นะอะไรเงี้ยน้องก็โอเคเข้าใจ อยากขอบคุณพี่พิมกับพี่เชลซีถึงแม้ว่าแซงจะทำท่านั้นไม่ได้สักที แต่เขาก็ยังที่จะแบบว่าทำแบบนี้กดดันตัวเองในช่วงแรกๆเกินก็แค่แอบรู้สึกว่าไอ้วันแรกๆที่เราทำไม่ได้อะถ้าสมมติเราทิ้งความกดดันตรงนั้นไปสุดท้ายปลายทางมันก็คือวันที่เราก็จำท่าได้แล้ววันนี้เราดีดไอ้ความกดดันออกไปมันก็ได้เหมือนกันเราก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องร้องไห้ด้วยเหมือนกันขอบคุณพี่แกงส้มพี่ไรแคนอะไรเงี้ยมันจะมีสักกี่คนที่มันแบบเขาจะแบบว่าตั้งใจทำให้เราก็จะมีจุดเล็กๆที่ทุกคนคอมเมนต์มาขอบคุณสำหรับคอมเมนต์มากๆรู้สึกว่าเราก็จะเก็บไปค่อยๆแก้ด้วยทั้งหมดวันนี้เราทำได้ดีขึ้นทุกคนทำได้ดีขึ้นแต่มันก็จะดีขึ้นไปได้อีกหนูไม่เชื่อว่าแบบลิมิตเรามีแค่นี้พวกเราพัฒนากันมาเยอะมากจนมาเป็นวันนี้แล้วแบบลิมิตเราขึ้นกันไปสูงมากชอบที่เราแบบได้แนะนำตัวกับทุกคนว่าเราเป็น Riser Rookies นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะพวกเรา Riser Rookies